แค่เอาคำบางอย่างไปกำหนดสิ่งที่มันกำหนดไม่ได้อะเอาบางอย่างไปครอบสิ่งที่คุมไม่ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมึงจะต้องเปลี่ยนคำเรียกไปเรื่อยๆเพราะมนุษย์แม่งไม่หยุดความต้องการมนุษย์นะเว้ยแม่งเป็นสิ่งที่กำหนดไม่ได้อยู่แล้วโอเคสวัสดีนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับตอง Talk Control นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Talk Control ครับผมก็ใน EP นี้นะก็ผมจะมาทำตามคำเรียกร้องเว้ยก็คือผมสังเกตเห็นหลายๆคอมเมนต์จะถามแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเกมหนึ่งมากๆนะครับซึ่งมันเป็นเกมของ BioWare จริงต้องบอกกันตรงๆนะว่า BioWare เนี่ยผมเล่นเกมของเขาไม่เยอะมากนะแต่ก็แอบเป็นแฟนที่ติดตามเกมของค่ายนี้พอสมควรนะครับสมัยแรกๆเลยที่ Mass Effect ออกมาเนี่ยก็มีโอกาสได้เล่นนะแต่พอภาคหลังๆมาคือผมไม่มีคอมพิวเตอร์จะเล่นแล้วก็เลยได้แต่แบบดูคนอื่นเล่นเอาดูแคสหรือว่าไปเล่นตามบ้านเพื่อนอะไรแบบนี้แล้ว BioWare เนี่ยมันก็ทำเกมที่ผมชอบมากๆเกมมันด้วยมันคือ Star Wars Knights of the Old Republic นะแล้วก็เราจะรู้อยู่แล้วว่าชื่อเสียงของค่ายนี้เขาชอบทำแนว RPG ที่มันมีความเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยมีการเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ทางเพศกันได้อะไรแบบนี้นะในเกมของ BioWare นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเนื้อหาที่สอดแทรกความหลากหลายในเกมเป็นหลักเลยนะครับตัวเกมเพลย์แล้วก็ตัวอย่างต่างๆจะอาจจะยกไว้ในคลิปถัดไปเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะพอสมควรตอนแรกผมจะรวมอยู่ในคลิปเดียวเว้ยแต่ว่าเท่าที่ลองเขียนสคริปต์ดูแล้วมันเยอะพอสมควรก็เลยเดี๋ยวเอาเป็นทีละเรื่องดีกว่าคลิปที่ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปนี้คือเกม Dragon Age The Veilguard นะครับผมต้องขอบอกกันเหมือนเดิมนะครับตามธรรมเนียมว่าสิ่งที่คุณได้รับชมรับฟังต่อไปนี้เป็นความสนุกความบันเทิงไร้สาระจากคนใจหยาบคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างแล้วก็คิดซะว่าเป็นวิดีโอที่ฟังเอาเพลินๆฟังเอาขำๆเวลาที่คุณกำลังขับรถกลับบ้านเวลารถติดหรือว่ากำลังนั่งทานข้าวละกันนะครับผม Dragon Age The Veilguard ภาคที่จะออกมาให้ทุกๆคนเนี่ยได้เล่นกันในเดือนตุลานี้เนี่ยมันก็เรียกว่าตัวเกมเนี่ยจะทำให้คุณสามารถออกแบบสร้างตัวละครได้ซึ่งก็เป็นประเด็นดราม่าแรกนะครับผมอธิบายคร่าวๆเท้าความให้ฟังแล้วกันว่าเขาใส่ระบบที่สามารถออกแบบตัวละครได้ซึ่งก็ดูไม่ได้แปลกอะไรแต่ที่มันแปลกหรือว่ามันใหม่จนหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างกระติแล้วก็จริงๆแบ่งเป็น2ฝ่ายบางเพลเยอร์บางคนอาจจะชอบแล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าใส่มาทำไมอะไรแบบนี้นะนั่นก็คือความหลากหลายทางเพศที่กำลังเป็นประเด็นในวงการเกมอยู่ทุกวันนี้นะครับเขาสามารถใส่สรรพนามได้ซึ่งเราชินละกับการใส่เดมชีเฮออะไรพวกนี้นะเขาก็สามารถให้เราเลือกสรรพนามของตัวละครเราได้นอกจากแต่งตัวได้แล้วเนี่ยและความแปลกหรือความใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีกนั่นคือสามารถใส่แผลเป็นจากการผ่าตัดได้ซึ่งก็คืออะไรหลักเอาง่ายๆคือแบบผ่าตัดแปลงเพศอะไรแบบนี้นะทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าความละเอียดของไอ้รอยแผลเป็นจากการผ่าตัดมันถึงตรงส่วนไหนของร่างกายบ้างอันนี้ไม่รู้แล้วก็สามารถเปิดเรือนร่างเรียกว่าเปลือยเปล่าออกมาได้มีการเลือกชุดชั้นในได้อย่างอิสระในการใส่ไม่ว่าจะเพศไหนๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยให้เหตุผลว่ามันทำอะไรได้หลากหลายแบบนี้เพราะว่าเขาเป็น RPG สำหรับผู้ใหญ่เว้ยคือพูดได้ว่าเป้าหมาย target นี่อาจจะเป็นแบบว่า Game of the Year เกมถัดไปนะเพราะว่า Game of the Year อย่าง Baldur's Gate ภาคที่แล้วเนี่ยเขาทำอะไรพวกนี้ไว้ได้ดีแล้วก็ค่อนข้างกลมกล่อมถึงแม้ผมจะแบบไม่ได้เล่นมันจริงจังนะเพราะว่าไม่ใช่ทางจริงแต่ว่าเท่าที่ไปศึกษาดูตัวเกมแล้วก็มันเป็นการใส่เรื่องความหลากหลายมาแบบไม่ได้ทำร้ายใครนะครับมันก็เลยได้รับความนิยมนะทีนี้ถ้าถามผมว่าแล้วตัวเกมเนี่ยจริงๆถามว่ามันใส่อะไรที่มันแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยเพราะผมจะพูดหลายๆครั้งใช่ไหมว่าวิดีโอเกมถ้ามึงอยากจะให้หลากหลายก็ให้สร้างตัวละครไปเลยแล้วใครจะชอบแบบไหนก็เลือกเอาถูกไหมก็คุณก็จะเห็นข่าวมาบ้างแล้วว่าหลายๆคนที่เข้าไปลองแต่งตัวอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้เลือกแบบที่ตัวเกมนำเสนอนะซึ่งก็ไม่เป็นไรไงก็อิสระถูกไหมแล้วผมมองว่าการที่มันใส่อะไรแบบนี้มามันดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้สำหรับผมนะมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเว้ยเพราะว่าถ้าการใส่พวกรอยแผลเป็นหรือว่าอะไรต่างๆนานามาเนี่ยมันมีผลอะไรนอกจากแค่ด้านความรู้สึกแต่การใส่เพศหรือว่าอะไรต่างๆมาถ้ามันทำให้มีปฏิสัมพันธ์หรือว่าเพิ่ม
ออปชันบางอย่างในการเล่นเพราะว่าเกมมันเป็นแนวผู้ใหญ่ถูกปะมันก็ต้องมีการจีบกันได้ปฏิสัมพันธ์ในเกมแบบที่เรารู้กันมาเนี่ยมันก็น่าสนใจเพราะว่ามันก็ทำให้เปิดกว้างอิสระของผู้เล่นอันนี้ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วก็การที่แต่งตัวชุดนั้นชุดนี้ได้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วแต่ว่าไอ้เรื่องของที่ไร้สาระอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เรื่องสรรพนามนะครับเพราะว่าการใส่สรรพนามเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตรงที่ว่าเราไม่สนใจหรอกสุดท้ายแล้วอะเชื่อไหมว่ามันจะมีผู้เล่นหลายคนที่ก็อยากจะเล่นเป็นผู้หญิงอะแล้วก็อาจจะลองจีบผู้หญิงดูอาจจะลองผู้ชายดูบ้างมั่วเป็นกันไปหมดอะผู้เล่นบางคนอาจจะอยากเล่นเป็นผู้ชายแต่ก็เฮ้ยลองเล่นเป็นแนวเกย์ก็ได้เล่นจีบผู้ชายก็ได้แต่สุดท้ายไอ้สรรพนามเนี่ยกูจะเลือกเพื่ออะไรผมก็ยังไม่เห็นประโยชน์นะกับการเลือกสรรพนามเพราะว่าจริงๆแล้วในสังคมมนุษย์จริงอะที่มันมีปัญหาเรื่องสรรพนามกันเนี่ยเริ่มต้นมันเป็นเรื่องของชื่อนำของID ของบุคคลคนนั้นๆที่เขาอยากจะเปลี่ยนที่เขาอยากจะลบหรือลืมสิ่งเก่าที่มันเคยเป็นของตัวเองที่เขาไม่พอใจออกไปเว้ยเพราะฉะนั้นพอมันเอามาใช้ในเกมมันก็เลยแปลกนะครับแต่ว่าเรื่องของเพศหลากหลายในเกมที่คุณไม่ได้บังคับผู้เล่นแล้วผู้เล่นออกแบบได้ตามอิสระอันนี้โอเคอยู่นะแต่ประเด็นดราม่ามันไม่ได้จบแค่นั้นเว้ยเพื่อนๆมันมีการพูดกันต่อในสื่อเกมอีกว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า Dragon Age The Vanguard เป็นเกมโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองและอุดมการณ์ที่ปลอมตัวมาในรูปแบบของวิดีโอเกมและวัตถุประสงค์หลักไม่ได้ดูเหมือนว่าจะสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้าหรือให้การหลบหนีหรือสนุกสนานใดๆแต่เป็นการปลูกฝังอุดมการณ์ข้ามเพศให้กับลูกค้าก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนเดิมผมว่าผมพูดน่าจะเกิน10รอบแล้วเพื่อนๆน่าจะฟังกันจนเบื่อก็คือไอ้การเล่นเกมเนี่ยมันก็เป็นการหลบหนีจากชีวิตจริงถูกไหมเราอยากจะเข้าไปเบียวเป็นเชี่ยอะไรก็ตามที่ไม่มีรูปแบบไม่มีกฎเกณฑ์เป็นอิสระของเราในเกมซึ่งผมถึงเน้นย้ำว่าไอ้เรื่องเพศเนี่ยจะเป็นเพศไหนหรือปฏิสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามที่เราสนใจในเกมได้พวกนี้มันเป็นอิสระที่โอเคตรงนี้มันเปิดกว้างได้แต่เรื่องอื่นที่มันเป็นนัยยะที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะส่งผลแล้วก็มันคือเรียกว่ามันเป็นการชี้เป้ามันเป็นการชี้เป้าให้กับผู้เล่นรับรู้ว่าเกมนี้มันมีอ agenda นะเว้ยมันก็จะไม่ต่างจากเกมที่แปะแบรนด์ Sweet Baby คนก็จะเริ่มตั้งแง่ซึ่งอันนี้ยังไม่รู้อีกเหมือนกันว่าเกมมันจะออกแบบมาในทางไหนสนุกไหมนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องวิดีโอตัวอย่างเกมเพลย์นะซึ่งจริงมันมีปัญหานะเพื่อนๆมีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรวมทีเดียวแล้วก็อยากจะรอให้อีกสัก 3-4 วันให้มันมีข่าวออกมามากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยสรุปเป็นอีกคลิปหนึ่งหลังจากที่มีประเด็นของเรื่องความหลากหลายการแต่งตัวสร้างตัวละครได้หลายรูปแบบที่เขานำเสนอมาในตัวอย่างนะครับก็มีคำอธิบายอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะอ่านให้เพื่อนๆฟังจาก Archbishop Alexander Sample แห่งอัครมณฑลพอร์ตแลนด์ชื่อยาวมากเลยอ่านยากมากเลยท่านบิชอปบอกว่าคำสรรพนามที่ต้องการใช้เป็นขั้นตอนแรกสู่การทำลายล้างสำหรับบางคนการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอาจดูไม่เป็นอันตรายหรือแม้กระทั่งดูมีมนุษยธรรมเช่นการให้สรรพนามที่ต้องการใช้และยืนยันเพศที่บุคคลนั้นรับรู้อย่างไรก็ตามแม้จะมีเจตนาที่ดีแต่การสนับสนุนให้ลักษณะนี้อาจช่วยนำทางเยาวชนให้ก้าวไปบนเส้นทางแห่งการรักษาทางแพทย์โดยไม่จำเป็นท่านยังกล่าวต่ออีกว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมมักเป็นก้าวแรกสู่การใช้ฮอร์โมนและการผ่าตัดจากการสำรวจเยาวชนข้ามเพศและเยาวชนที่ไม่ระบุเพศในปี 2020 พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 64% ได้รับฮอร์โมนข้ามเพศอยู่แล้วหรือต้องการที่จะรับฮอร์โมนดังกล่าวนักวิจัยชาวเดนมาร์กซึ่งใช้ยาระงับอาการวัยรุ่นกับเด็กที่มีภาวะสับสนทางเพศเป็นกลุ่มแรกพบว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเพิ่มโอกาสที่ภาวะสับสนทางเพศจะยังคงอยู่และส่งผลให้ต้องเข้ารับการรักษาทางแพทย์การเปลี่ยนแปลงทางสังคมยังรวมถึงการปฏิบัติต่างๆด้วยเช่นการรัดหน้าอกการเย็บอวัยวะเพศซึ่งทั้งสองอย่างนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีผลเสียต่อสุขภาพเช่นการบิดเบี้ยวของลูกอัณฑะและการเจริญพันธุ์ที่ลดลงในผู้ชายและการทำงานของปอดที่ผิดปกติและการปวดหลังในผู้หญิง
ยิ่งไปกว่านั้นการศึกษาวิจัยในปี 2020 เกี่ยวกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมพบว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อนฝูงสามารถทำนายการทำงานทางจิตใจได้ความหมายคร่าวๆมันก็คือจริงๆแล้วบางอย่างเนี่ยคือคุณต้องเข้าใจแยกอย่างนี้นะว่าผู้คนเนี่ยถ้ามันมีการโน้มน้าวหรือมีเขาเรียกว่าสิ่งเร้าจากสังคมภายนอกที่อาจจะทำให้เยาวชนอันนี้พูดถึงแค่เยาวชนนะเยาวชนรู้สึกสับสนทางเพศคือจริงๆต้องยกตัวอย่างนี้คุณเคยมีเพื่อนสมัยเด็กไหมที่แบบแม่งถูกล้อเป็นตุ๊ดตั้งแต่เด็กอ่ะผมขอเนี่ยใช้คำว่าตุ๊ดนะเพราะว่ามันจะเป็นคำที่เด็กไทยสมัยก่อนก็จะเรียกกันอ่ะมันไม่ได้มีคำเรียกมากนะแล้วก็โตมาบางคนแม่งไม่ได้เป็นไว้ก็เป็นผู้ชายปกติคุณสงสัยไหมแล้วคุณรู้ได้ไงว่าไอตอนเด็กคนนั้นมันเป็นจริงๆหรือเด็กคนนั้นมันเป็นจากที่มันอยากเป็นหรือมันเป็นจากสิ่งแวดล้อมเราจะเคยได้ยินเด็กที่เป็นลูกชายที่อยู่ในกลุ่มแบบพี่สาวอะไรเงี้ยจะกลายมาเป็นอยากแต่งตัวเหมือนพี่เอาลิปสติกพี่มาทาชุดพี่มาใส่แล้วก็ทุกคนก็จะไปบอกว่าคนนี้มันเป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นอย่างนั้นบ้างเป็นอย่างนี้บ้างบางคนไม่รู้ว่าเป็นจริงๆไหมด้วยและบางคนมั่นใจว่าเป็นอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งแต่ความหมายเนี้ยไอ้บทความเนี้ยของ Art Bishop เนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเยาวชนเนี่ยจริงๆเรายังไม่ควรจะไปจัดหรือว่าให้ทางเลือกว่าจะเลือกเป็นในทางไหนเลยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาอยากเป็นจริงๆเนี่ยจากสื่อไหนจากตัวตนจริงๆจากความรู้สึกจริงๆหรือว่าสื่อรอบๆตัวที่ประโคมให้เขาเป็นเพราะว่ามันมีผลเสียต่อมาคนที่ใช้ฮอร์โมนหรือว่าการอยากจะเปลี่ยนเพศตัวเองตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะทำกันตั้งแต่เด็กนึกออกไหมไม่ว่าจะเป็นการรัดหน้าอกถ้าคนที่ไม่อยากจะเป็นผู้หญิงเนี่ยรัดหน้าอกบ้างไปเย็บอวัยวะเพศบ้างหรือผู้ชายที่รัดอวัยวะเพศเพราะว่าอยากจะแต่งตัวให้ดูเหมือนผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยเพื่อจะไม่ให้มันแบบเห็นชัดอะไรแนวๆนี้นะเพื่อนน่าจะนึกออกนะเพราะว่าผมพูดแบบชัดมากไม่ได้เฮียเดี๋ยวนี้กูโดนเหลืองบ่อยมากแล้วก็พอมันทำมาตั้งแต่เด็กมันก็เลยส่งผลถึงสุขภาพนะครับทีนี้ถ้าเด็กที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็เลือกด้วยตัวเองแล้วก็รับความเสี่ยงได้จากทางแพทย์อันนี้มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้ท่านบิชอปพูดถึงเยาวชนนะครับแล้วก็เราพูดถึงเกมซึ่งแน่นอนตัวเกมบอกว่าเป็นเกมสำหรับผู้ใหญ่มึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไงว่าคนเล่นเกมมึงอายุเท่าไหร่มึงไม่มีวันรู้เพราะว่าเขาเล่นอยู่ที่บ้านแล้วไอการจำกัดอายุในเกมอะไรเงี้ยแม่งไม่สามารถทำได้ยกเว้นบางประเทศจริงๆที่แม่งล็อกได้อย่างประเทศไทยเราเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนมันก็จะมีความเปิดกว้างให้ทุกคนได้ลองแล้วก็เขาเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะโน้มน้าวให้เด็กๆสับสนทางเพศผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วสื่อหรืออะไรพวกนี้มันจะทำให้มันอยากเป็นได้ไหมแต่จากชีวิตจริงผมมีเพื่อนตอนเด็กที่ทุกคนก็เรียกว่าตุ๊ดว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายโตมาเป็นผู้ชายปกติเว้ยบางคนมีเมียด้วยก็นั่นแหละก็ต้องดูกันไปว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นความเห็นหนึ่งนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเชื่อจะ approve มันหรือเปล่านะต่อมามันมีเรื่องหนึ่งเว้ยซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศทางเลือกและเพศทางเลือกแบบ pansexual เพื่อนๆเคยได้ยินไหมผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะครับผมรู้ประเภทพวกนี้มาแต่ผมไม่รู้คำเรียกผมก็เพิ่งมาอ่านแล้วก็ไอแบบนี้มันเรียกว่า pansexual เหรอวะมีผู้พัฒนาบอกกับ Game Ranch นะครับว่ามีข้อแตกต่างระหว่างผู้เล่นที่เป็นเพศทางเลือกและเพศทางเลือกแบบ pansexual เพื่อนๆหรือ NPC ทุกคนคือง่ายตัวละครในเกมมันจะเป็นแบบ pansexual ความหมายคือมันจะไม่ใช่เป็นเพศทางเลือกแบบหมดแต่ pansexual คือเรียกว่าเอาง่ายมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของ bisexual เพราะว่า bisexual จริงๆมันก็คือได้2เพศถูกไหมแต่ pansexual คือแม่งได้หมดเลยคือสำหรับผมนะ bi กับ pan อะไรเนี่ยแม่งคล้ายๆกันมันก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งที่ผมว่าคนเราเพิ่งค้นพบคำเรียกแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วมากกว่าผมคิดว่านะซึ่งความหมายก็คือในเกมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวละครตัวนี้ที่คุณไปเจอเนี่ยมันจะเป็นเกย์แล้วสมมุติคุณเป็นผู้หญิงใช่ป่ะคุณเลือกตัวละครผู้หญิงแล้วคุณเลือกเป็นเลสเบี้ยนสมมุตินะแล้วคุณอยากจะไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรก็ตามกับตัวละครเกย์คนนี้คุณทำได้เว้ยเขาจะบอกแบบนั้นแต่จริงๆแล้วแม้คุณจะไปอีกเพศหนึ่งที่มีความต้องการหรือว่า
มีอีกฝั่งหนึ่งที่คุณสนใจมากกว่าซึ่งก็คือผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยคุณก็สามารถจะเกเรไปจีบเกย์ได้คุณก็เกเรไปจีบชายแท้ได้อะไรแนวๆเนี้ยเพื่อเขาจะบอกว่าอันนี้แหละมันคือโลกของความอิสระเปิดกว้างที่แท้จริงมันเป็นความเรียกว่าหลากหลายในหลากหลายทีหนึ่งซึ่งผมก็จะแสดงความคิดเห็นว่าอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ต้องจัดเลยอ่ะเราไม่ต้องไปบังกำหนดเลยว่าเพศไหนเป็นเพศไหนนึกภาพปะคือคุณก็ให้เป็นอะไรก็ตามอ่ะในความเป็นปกติอ่ะแล้วคุณแค่ให้อิสระในการจีบกันซึ่งก็ไม่ต่างกันอยู่ดีมึงแค่เอาคำบางอย่างไปกำหนดสิ่งที่มันกำหนดไม่ได้อะความต้องการมนุษย์นะเว้ยแม่งเป็นสิ่งที่กำหนดไม่ได้อยู่แล้วเราเข้าใจว่าเรากำหนดได้เราเข้าใจว่าคำเรียกหรือรสนิยมบางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราครอบมันเอาไว้เพื่อแค่จะบอกว่าคนนี้เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชายเพื่ออะไรครับเพื่อมันอยู่ในทะเบียนราษฎร์ไว้เพื่อที่รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการแม่งทำงานง่ายเวลาคนทำผิดเรารู้รูปพรรณสันฐานตำรวจก็จับง่ายหลักๆแม่งคือแค่นั้นเองคนหายก็ตามง่ายอะไรแบบเนี้ยแต่โอเคมันก็จะมีปัญหาตามมาเพราะว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าตามคนเปลี่ยนเพศใช่ไหมมันก็เริ่มผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องพัฒนาตามความเป็นมนุษย์ของเราออกไปทีนี้ไอ้การใส่คำพวกนี้เข้ามาในเกมมันก็แค่มันเป็นการที่ผมพูดไปแล้วว่ามันครอบเอาบางอย่างไปครอบสิ่งที่คุมไม่ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมึงจะต้องเปลี่ยนคำเรียกไปเรื่อยๆเพราะมนุษย์แม่งไม่หยุดความต้องการผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังไว้ผมเคยมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งแล้วก็คือแบบเหมือนเคยไปกินเหล้ากันไว้แล้วก็ไปที่ห้องเขาอะไรเงี้ยก็มันก็มีเพื่อนคนอื่นด้วยนะแล้วเพื่อนคนนี้พี่คนนี้ผมก็รู้ว่าเขาก็เป็นผู้ชายที่แบบก็แบบค่อนข้างมีเสน่ห์มีสาวๆมีอะไรเยอะแยะมากมายปกติปรากฏว่าผมไปที่ห้องแล้วก็ไปเจออุปกรณ์อย่างหนึ่งซึ่งกูน่าจะพูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแม่งติดเหลืองเอาเป็นว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เป็นของเล่นแล้วกันซึ่งจริงๆก็ควรจะเป็นของเล่นของผู้หญิงนะเป็นลักษณะที่เป็นรูปทรงยาวนะแต่มันอยู่ในบ้านเขาเว้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เอาไว้ใช้กับแฟนเหรอหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ใช่นะเขาบอกอ๋อไม่แล้วหลังนั้นก็เจออีกเจอหวยเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าใช้กับตัวเองนั่นแหละกูก็ตกใจว่าไอ้เฮียพี่ยังไงวะเขาก็อธิบายให้ฟังว่าคือตอนแรกผมเข้าใจว่าเฮ้ยพี่เขาเป็นเกย์หรือเปล่าหรือพี่ก็เป็นไบอะไรแบบนี้นะตอนนั้นยังเด็กมากนะตอนนั้นแค่แบบประมาณม.ต้นอะไรช่วงน่าจะประมาณ18-19อะไรอย่างงี้หรือ20ประมาณเนี้ยเขาบอกว่าไม่ก็ใช้กับตัวเองกันแหละเพราะว่าคือเวลาอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็สามารถหาความสุขได้ด้วยช่องทางใหม่ที่เพื่อนๆเข้าใจว่ามันเป็นช่องของเกย์นึกออกไหมเขาสามารถใช้ตรงนั้นได้ด้วยซึ่งผมเพิ่งมาเรียนรู้หลังๆว่าจริงๆร่างกายมนุษย์แม่งมีหลายจุดมากที่สามารถหาความสุขในเรื่องพวกนี้ได้อีกซึ่งเราแม่งเข้าไม่ถึงหรือเราอาจจะแค่ไม่เคยนึกภาพออกไหมโอเคผมไม่พูดตรงนี้มากแล้วกันแต่อธิบายให้เข้าใจว่ามันมีความหลากหลายมาอยู่แล้วแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่ผมเคยเจออันนี้เป็นลูกค้าซึ่งเขาเป็นผู้ชายอีกนั่นแหละที่มีเมียสวยด้วยมีลูกด้วยแล้วก็บางวันเนี่ยเวลาออกไปเที่ยวส่วนมากผู้ชายไปไหนก็ถ้ามีตังค์หน่อยไปเล้าใช่ไหมพี่คนนี้เขาก็ไปเว้ยแต่เขาก็จะมีบางโมเมนต์ที่ไปบาร์เกย์หรือว่ามีเด็กที่ดูแลอยู่เนี่ยเป็นชายรักชายซึ่งโพสิชันเนี่ยกูไม่รู้นะกูไม่เคยถามละเอียดขนาดนั้นแล้วก็มีกิ๊กเป็นทอมอะไรแบบเนี้ยมันมีแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นเพศไหนคือเขาอยู่กับตรงไหนวันไหนอารมณ์ไหนแล้วทำให้เขาแฮปปี้ก็คือจบอันนี้ก็เท่าที่สอบถามมานะเพราะฉะนั้นผมถึงมากลับมาพูดถึงตรงนี้ในเกมว่ามันเป็นเกมจริงๆมันไม่ควรจะซับซ้อนขนาดนั้นให้ปวดหัวเพราะว่าเพราะคนไม่ได้อยากจะเอาชีวิตจริงเข้าไปในเกมขนาดนั้นแล้วโดยเพราะเป็นเกม RPG ที่เป็นแนวแบบต่อสู้เวทมนต์อะไรพวกนี้ด้วยนะมันไม่ใช่เกมแบบซิมูเลเตอร์เหมือนที่ผมเคยบอกมันเกมซิมูเลเตอร์คุณใส่เรื่องพวกนี้มามันยังพอน่าสนใจเพราะว่าเฮ้ยมันจำลองชีวิตจริงถูกปะแต่พอใส่อันนี้มาตรงนี้แล้วแน่นอนมันก็จะมีคนที่รู้สึกว่ามึงประหลาดผมเคยมีเพื่อนในช่องหรือว่าผู้ติดตามหลายคนมาแชร์ให้ฟังว่าน้องเขาเป็นสาวประเภท2น้องเขาเป็นทอมน้องเขาเป็นเพศนู้นเพศนี้เขาก็ไม่เห็นอยากจะเลือกเพศที่ตัวเองเป็นในเกมเลยก็คือกูก็อยากเป็นผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งกูก็อยากเป็นสาวแบบแต่งตัวสวยๆเซ็กซี่หน่อย
เหมือนที่ตัวเองฝันอยากจะเป็นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันแค่เอาคำบางอย่างมาครอบสิ่งที่มนุษย์พัฒนาไปเรื่อยเท่านั้นเองไม่ได้แปลกใหม่พิเศษอะไรเลยแล้วก็ไม่ควรจะมาเป็นจุดขายด้วยนะสำหรับผมนะโอเคทีนี้เนื่องจากเราเห็นแล้วว่าตัวของตัวเกม Dragon Age ภาคใหม่เนี่ยเขาก็พยายามจะโฆษณาทางด้านนี้นะครับซึ่งเผลอๆอาจจะมากกว่าเรื่องของเกมเพลย์หรือเปล่าผมกลัวมากทุกเกมที่โฆษณาแนวแบบ DEI มามากๆเนี่ยแม่งจะชอบแป๊กตอนเกมจริงออกเพราะว่าล่าสุดมีสตรีมเมอร์หลายคนก็ออกมาบ่นเรื่องของตัวอย่างเกมเพลย์แล้วนะแต่ที่บอกเดี๋ยวเราไปคุยกันคลิปถัดไปเพราะว่ามีเรื่องอื่นที่น่าคุยต่อต่อมาเรามาดูความนิยมของเกมกันหน่อยดีกว่าเนื่องจากออกตัวมาขนาดนี้ใช่ไหมเพื่อนๆอยากรู้ความนิยมไหมล่าสุดนะครับมีรายงานจากคุณคลาร์กเจ้าเดิมที่เขาเป็นเหมือนยูทูบเบอร์สายพอดแคสต์แล้วก็เรียกว่ามีคอนเนคชั่นเกี่ยวกับร้านค้าปลีกกว่า 900 สาขาที่ผมเคยเล่าไปน่าจะเป็นเกมคอนคอร์ดเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกว่ามีระบุว่ายอดขายพรีออเดอร์สำหรับเกม Dragon Age กำลังโดนเกม Zelda Echo of Freedom ที่กำลังวางจำหน่ายใน Nintendo Switch แซงไปเกือบ4เท่านะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นข่าวนี้แล้วเขาบอกว่าในร้านค้าเนี่ยกว่า 900 สาขาเนี่ยได้รับแจ้งว่าเกม Dragon Age ภาคใหม่เนี่ยมีผู้เล่นสั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ยเพียงแค่ 1,069 รายเท่านั้นเองนะครับในขณะที่เกม Zelda เนี่ยมีผู้สั่งล่วงหน้ามากกว่า 4,400 รายการในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเราไปดูใน Steam กันบ้างนะครับตอนนี้ยอดสั่งล่วงหน้าที่สามารถตรวจจับได้ของ SteamDB นั้นปัจจุบันอยู่ที่อันดับ35นะครับผมก็มันก็กลางๆอ่ะคือเกมมันจะออกเดือนตุลาแล้วนะเว้ยคือถ้า35นี่ก็คือแปลว่าไม่ได้นิยมมากคือถ้าเกมนิยมมากเป็นยังไงหลายคนอาจจะสงสัยคือแม่งจะอยู่หน้าแรกเลยคือสมมุติว่าคุณเข้าไปใน Steam ใช่ไหมมันจะมีกฎเกมที่ทุกคนแบบเกมที่กำลังจะออกใหม่เกมที่ยอดนิยมที่คนรออะไรเงี้ยมันจะอยู่หน้าแรกนั่นนะแปลว่ามึงแบบความนิยมสูงนะครับใน PlayStation Store นะครับเกม Dragon Age The Wildcard เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่11ในขณะที่เกมพื้นฐานหรือเกมทั่วๆไปเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่17ก็มันไม่ถึงท็อป10ก็คือเป็นเกมจริงๆมันเป็นเกม IP ดังนะ Dragon Age เนี่ยออกมาหลายภาคแล้วก็ผมว่าแฟนๆเยอะพอสมควรที่จริงๆควรจะอยู่แบบอันดับต้นๆนะครับก็วันนี้ที่ผมอัดเนี่ยมันวันที่24 25อีกเดือนเดียวอ่ะพูดง่ายๆเพราะมันออกวันที่31ตุลามั้งช่วงฮาโลวีนก็เดี๋ยวเราลองดูกันวันเกมออกจริงแต่ว่าระหว่างทางนี้1เดือนเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายเพื่อนๆในฐานะที่ผมทำข่าวพวกนี้มามันจะมีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเกิดขึ้นเว้ยก่อนที่เกมจริงจะออกโอเคสุดท้ายนี้ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ไปเนี่ยผมก็จะมีสรุปบทความหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นสื่อค่ายหนึ่งแล้วกันที่สรุปบทความนี้มาแล้วผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยอยากจะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแล้วก็จะมาอ่านให้ฟังนะบทความนี้มีชื่อเรื่องว่าเหตุใดฝ่ายซ้ายจึงพูดซ้ำประโยคที่ว่าศิลปะทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับการเมืองศิลปะทุกแขนงเป็นเรื่องของการเมืองลองย้อนกลับไปพิจารณาคำกล่าวนี้ดูทำไมฝ่ายซ้ายถึงพูดซ้ำประโยคนี้อยู่เสมอทำไมคนอื่นถึงตีความเองไม่ได้ทำไมคนตื่นรู้ถึงไม่สมควรที่จะชื่นชมศิลปะเหตุผลนั้นก็คือกลุ่มผู้ตื่นรู้เป็นเพียงปฏิกิริยาต่อคำมั่นสัญญาที่ล้มเหลวของเสรีนิยมเท่านั้นเป็นกลุ่มที่แสดงออกถึงระบบความเชื่อที่เปราะบางซึ่งโจมตีเพราะกังวลว่าจะถูกมองว่าไร้สาระซึ่งก็เป็นเช่นนั้นกลุ่มนี้ไม่มีคำมั่นสัญญาทางจุดหมายใดๆที่สามารถเสนอได้อีกแล้วก่อนหน้านี้ฝ่ายซ้ายสามารถประกาศความหลากหลายการปลดปล่อยทางเพศและความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุเป็นเหตุผลเบื้องหลังความเชื่อของพวกเขาได้แต่ตอนนี้เมื่อสถานการณ์เลวร้ายลงสิ่งเดียวที่พวกเขาตะโกนคือคุณเป็นคนใจแคบเป็นคนใจหยาบเป็นคนไร้ความสามารถพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะสนับสนุนอำนาจหรือความเชื่อเหนือธรรมชาติของพวกเขาตอนนี้มันก็แค่บูชาอำนาจพวกเขามีอำนาจและสมควรได้รับมันเพราะทุกคนที่เขาเกลียดคือคนชั่วร้าย
การเหยียดเชื้อชาติคืออะไรเมื่อทุกคนในประวัติศาสตร์เป็นคนผิวดำระบบชายเป็นใหญ่คืออะไรหากผู้ชายและผู้หญิงเท่าเทียมกันและการล่มสลายของปรัชญาชีวิตการล่มสลายของความเชื่อเหนือโลกยูโทเปียความหมายว่าฝ่ายซ้ายต้องใช้อำนาจอย่างโจ่งแจ้งมากขึ้นเพื่อรักษาอำนาจของตนไว้สิ่งนี้ขยายไปถึงวัฒนธรรมด้วยสิ่งใดก็ตามที่ไม่เหมาะกับพวกเขาถือเป็นสิ่งที่ขัดต่อพวกเขาเพราะอาจเปิดโปงพวกเขาได้นี่คือสาเหตุที่ฝ่ายซ้ายเกลียดอดีตและต้องการให้ประวัติศาสตร์ทั้งหมดเป็นเรื่องที่น่าสังเวชเพราะหากสถานการณ์ดีขึ้นจริงนั่นเท่ากับเป็นการประณามพวกเขาโดยตรงสำหรับการใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างโจ่งแจ้งของพวกเขาและยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการลงโทษระบบความเชื่อของพวกเขาอีกด้วยแต่ฝ่ายซ้ายเสื่อมถอยลงจนไม่สามารถนึกถึงอะไรได้เลยนอกจากความแตกต่างระหว่างมิตรและศัตรูนั่นคือการดำรงอยู่ของระบบความเชื่อทั้งหมดของพวกเขาเป็นเพียงตัวแทนของอำนาจที่เต็มใจทำหรือพูดทุกอย่างที่ทำให้พวกเขาอยู่ในการปกครองส่วนที่เหลือล้วนเป็นของปลอมฝ่ายซ้ายไม่มีแนวคิดเรื่องพระเจ้าเรื่องเหนือโลกหรือจุดประสงค์ที่สูงกว่าใดๆที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการทางวัตถุของพวกเขาและกลุ่มลูกค้าของพวกเขาโดยตรงได้พวกเขาไม่สามารถจินตนาการถึงศิลปะที่อยู่เหนือการเมืองได้อย่างแท้จริงเพราะพวกเขาสูญเสียการทำงานที่สูงกว่านั้นไปแล้วและคุณจะเห็นสิ่งนี้ได้จากทุกสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาทำไมเราถึงต้องผ่าตัดสัญญกรรมในเกมแฟนตาซีเพราะไม่มีพลังใดที่สูงกว่าที่จะชี้นำฝ่ายซ้ายได้เท่ากับการแสดงความยินดีกับตัวเองนั่นเองนี่คือศิลปะเพราะมันช่วยยืนยันตัวตนของพวกเขาในขณะเดียวกันทุกสิ่งที่ไม่อยู่ในกรอบนี้ล้วนเป็นปัญหาทุกอย่างจะถูกบิดเบือนเพื่อตอบสนองความต้องการทางโลกของฝ่ายซ้ายไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองอีกต่อไปมีแต่จะสนับสนุนหรือต่อต้านอำนาจที่ครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างกล่าวอีกในหนึ่งนี่คือสงครามวัฒนธรรมและไม่มีใครจะนั่งเฉยๆเพื่อสิ่งนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นคำเขียนจากนักเขียนคนหนึ่งแล้วกันแล้วก็เขาก็มีการแชร์กันต่อมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นการสรุปรวมมาจากคอลัมน์ที่ผมอ่านในข่าวนะครับก็ผมก็สรุปง่ายๆแล้วกันในคลิปนี้ก่อนจากกันคุณจะเห็นแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมันบางอย่างก็เป็นเรื่องปกติอ่ะมันไม่ได้เรื่องใหม่อะไรแล้วก็แต่บางอย่างก็ดูไม่จำเป็นก็ใส่เข้ามาแล้วเขาก็ใช้คำเดิมเป็นคำคลาสสิกว่ามันเป็นศิลปะมันเป็นความงดงามใดๆก็ตามในการสรุปนี้ก็คุณจะเห็นแล้วว่าด้วยแนวคิดด้วยวิธีการที่เขาจะลุแกะอำนาจแล้วก็ยังคงคุมประสิทธิภาพนั้นได้ดีอยู่เนี่ยเขาไม่มีทางจะเข้าถึงศิลปะได้เพราะว่าเขามองเห็นแต่ศัตรูคุณก็จะเห็นแล้วว่าใครก็ตามที่ไม่ตรงจริตหรือเอาง่ายๆมันก็คือมาตรฐาน DEI ที่ปัจจุบันมันบิดเบี้ยวอยู่คนที่ไม่ใช่แนวที่เขาต้องการก็จะถูกเขี่ยทิ้งถูกปัดตกไปถูกยัดเยียดถูกกลายเป็นว่าคุณผิดคุณเหยียดคุณอะไรสารพัดมันก็จะไม่มีทางเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าศิลปะหรือสิ่งที่มันเหนือกว่าความเกลียดได้เพราะเขาแค่เปลี่ยนศัตรูเปลี่ยนความแค้นเป็นอำนาจแล้วก็โจมตีกลับกันไปกลับกันมาสมมุติว่าวันนี้ฝ่ายซ้ายชนะวันหน้าก็จะมีกลุ่มชายแท้โดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มาทำร้ายฝั่งนี้อีกซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้วเหมือนกับที่มีนักแสดงท่านหนึ่งออกมาพูดรวมถึงเพื่อนๆหลายคนแชร์กันว่าจริงๆวิธีจบความหลากหลายหรือความไม่เท่าเทียมทั้งหมดจริงๆแล้วมันแค่ไม่ต้องพูดถึงมันเลยไม่ต้องใส่อะไรมาเลยไม่ต้องชี้นำไม่ต้องมีอะไรที่เป็นซิมโบลิกเพื่อที่จะให้เราเจ็บปวดกันอีกต่อไปแค่นั้นเองครับก็ผมคงจะพูดความรู้สึกทั้งหมดไม่ได้ในคลิปเดียวนะแต่เอาเป็นว่าสำหรับตัวของ Dragon Age ยังมีเรื่องให้พูดอีกเยอะเลยนะครับก็สำหรับวันนี้มันก็เกินเวลาแล้วมันประมาณ 20-30 นาทีแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบแซวผมว่าผมพูดนานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแบตไฟหมดปัญหาแล้วนะเพราะว่าผมมีสายชาร์จแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสนับสนุนง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนี้นะครับแล้วใครที่ชอบกันอยากจะเข้าไปคุยกันหลังบ้านก็สามารถกดเข้าไป Discord หลังบ้านได้นะครับใครอยากจะฝากเรื่องอยากจะแนะนำอยากจะให้พูดถึงอะไรสามารถ
ส่งข้อความมาได้ทาง Facebook Fanpage หรือว่าใน Discord เองก็ตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมตองทอล์คคอนโทรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับบ๊ายบายสำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่าผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่าการที่คุณสมัครสมาชิกนั้นนั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้านและจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอมเราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความโวกที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารักและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังบ่อนทำลายอุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกคนบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม